วัสดีค่ะวันนี้จะมาทำของหวานบวชมันเทศนะคะขั้นตอนแรกเรามาปอกเปลือกก่อนนะคะคราวนี้เราก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะคะหรือใครจะหั่นแบบชิ้นยาวๆก็ได้นะคะตามใจชอบนะคะหั่นเสร็จก็เอาไปล้างน้ำสัก3 รอบนะคะหั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะคราวนี้เรามาตั้งหม้อนะคะ เปิดไฟประมาณปานกลางนะคะอย่าให้กะทิแตกมันคราวนี้เราก็มาเทกะทิเลยนะคะกะทิจะใช้แบบกะทิกระป๋องนะคะมีตามร้านมาร์เก็ตทั่วไปนะคะกะทิกระป๋องตามด้วยน้ำตาลนะคะคนน้ำตาลให้ละลายเข้ากันกับกะทินะคะตามด้วยเกลือค่ะอันนี้เราก็มาเทมันเทศนะคะนี่เราทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีค่อยมาดูกันอีกรอบนะคะมาดูค่ะผ่านไป10 นาทีนะคะสุกแล้วนะคะทิ้งไว้ประมาณแค่10 นาทีนะคะน่ากินมากเลยทุกคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยอันนี้เราก็มาตักใส่ถ้วยเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป